มันทำให้นินรู้สึกสนใจว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มันไม่ธรรมดาว่ะเคยแบบอ้าวเซิร์ชหาชื่อนิกใน IG แล้วหายไปไหนไอโกรธอะไรไม่พอใจนี่ไหมจะได้แบบถ้าเขาไม่อยากคุยกับเราต่อก็โอเคเราก็จะได้บายไม่เช่นอยู่พันSo she's asking me to come and stay in the same room. No Nick come sleep on the bed Tell me this is the meanest thing ever. มึงอีนิกมันขอกูเป็นแฟนแล้วมึงสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีหรือยัง สวัสดีครับ ขับมาแล้ว move a bit to be the better can we sit relax and chill You're gonna regret Why? inviting me to do this today. why you gonna talking about me in the bad way right She made me do Botox. Look, cannot smile anymore. let's introduce ourselves first I think people know me already it's just Really? I don't think they know you. They don't know you like I know you. Come on, be the real Ninin at home. เป็นเพื่อนวันนี้นินก็ No, you don't speak like that at home. Shut up เพื่อนๆวันนี้นินก็ชวนนิกมาทำ Q&A ตอบคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราสองคนแล้วนะคะตามที่เพื่อนๆ request ไว้เลยแค่เริ่มคลิปก็คือปวดหัวแล้วคุณเป็นใครมาจากไหนก่อนเนี่ย Hello everyone. My name is Nicholas Lawrence Lapthorne. I am from England. I've been living in Thailand for 5 years, traveling around Bangkok, and one day I mysteriously met young Nanapat Wongthapa walking the streets of Bangkok. ก็คลิปนี้จะชิวๆนะคะทุกคนคือนินจะตอบคำถามที่ทุกคนถามมาทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าคำถามไหนที่ถามซ้ำกันก็จะขอเลือกมาคำถามหนึ่งนะคะ ไม่มีอะไรมากตอบคำถามชิวๆเลยแค่นั้นนะคะเอาล่ะเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปทำ Q&A ก็จะแบบเราสองคนก็จะมาเล่าไทม์ไลน์ในการเจอกันเดทกันแบบอย่างละเอียดจนไปถึงกว่าจะได้คบกันผ่านอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้างนะคะก็ขอเล่าแบบชิวๆเพราะว่ากำลังแบบทานเบรคฟาสต์ของปีที่แล้วแบบเกิดขึ้นช่วงต้นปีเลยก็คืออยู่ดีๆวิวีเพื่อนสนิทของเราสมัยมัธยมทักมาหาเราว่าพี่นินน้องมีคนนึงอยากจะแนะนำพี่นินตอนนี้พี่นินโสดอยู่ใช่ไหมตอนนั้นคือโสดจริงๆโสดแบบโสดสนิทเงียบกริบไม่ได้เดทกับใครเลยมีเพื่อนร่วมงานคนนึงชื่อนิกเขาโสดเหมือนกันอยากจะแนะนำให้รู้จักนางแบบโอ้โหสูง180อัพมาจากอังกฤษหุ่นดีมีรอยสักเป็นคนตลกคือตรงสเปคพี่นินทุกอย่างคือวิวีเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยมเพราะฉะนั้นมันจะรู้หมดเลยว่านินชอบอะไรไม่ชอบอะไรคือก็บอกว่าอยากจะแนะนำนิกให้รู้จักพี่นินสนใจไหมนี่ก็บอกว่าได้สิสามารถแบบคุยกับใครก็ได้ตอนนี้เอามาเลยแลกคอนแทคกันเลย I'm working in the office and one of my co-workers she'd actually left at the time but she messaged me and said Nick are you still single I said yes I'm still single Vivi she said oh great I know someone who's the perfect match for you and then she told me about Nin explained yeah my friend's single she's hardworking she's a good person I think you guys will be like a perfect match so I was like okay Vivi cool give me her IG and we'll start talking so we exchanged our contact information on IG right just general like chit chat just icebreakers like hey how are you like normal like where are you from what do you do เป็น casual talk นะทุกคนแบบชิลๆแบบเราคุยกันถูกคอมากๆ really get into conversation and then he just gone ถ้าใครได้ดูคลิปบล็อกเขาหลักของนินนะคะที่ไปถ่ายที่ลาวเวลาอันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่นิกหายไปตอนที่แบบเราคุยกันอย่างอินเทนส์มากอยู่ดีหายไปเลยin เขาหลัก and then my drone it fly into the pool and นั่นแหละตอนนั้นก็แบบอยากจะส่งให้ดูว่าเนี่ยตลกมากเลยฉันทำโดรนตกน้ำอะไรเงี้ยแล้วแบบอ้าวเซิร์ชหาชื่อนิกใน IG แล้วหายไปไหน I try to search in every way try to use another account to searching you to find that you are blocking me or not no he doesn't block everything is just gone about this guy just gone from Instagram disappear แล้วตอนแรกคือเข้าใจไหมนินก็ไม่ได้เป็นคนที่ serious เวลาคุยกับใครหรือเดทกับใครไม่ได้ไปตามจี้ใครอยู่แล้วก็เลยปล่อยไปแบบ 2-3 วันช่างแม่งแล้วสงสัยคงจะหายไปแล้วตอนแรกทำใจไว้แล้วแต่นินจะเป็นอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติใครคนใดคนหนึ่งหายไปจากชีวิตแบบงงๆมันจะรู้สึกไม่เคลียร์เราจะไม่สามารถ move on ได้ so I just wanna know like what is the real reason that you gone from Instagram is because of me or whatever or you wanna take a break take some time to stay alone นินก็เลย text หาวิวีว่าแบบวี
อยู่ดีๆอีนิกมันก็หายไปคือไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้ซีเรียสแค่อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าโกรธอะไรไม่พอใจนี่ไหมจะได้แบบถ้าเขาไม่อยากคุยกับเราต่อก็โอเคเราก็จะได้บายวิวีก็เลยไปตามหาให้ในไลน์ทักไปหานิกในไลน์ว่าแบบโอเคอยู่พักYeah, so for me I have like love-hate with my social media, my IG, so like I love to like play with it for a little bit and I just delete it for a few weeks, so I just take a break, la la la. Me and Nin had been chatting a bit, but it's very like small talk, you know, just like Nin said, we just send funny things to each other and just general kind of chit chat. I didn't feel like it was getting anywhere serious and I didn't expect anything from it. So I thought, okay, I just get rid of my social media. Yeah, anyway, I get a message from Vivi like, Nick, you delete your IG? Nin is trying to contact you. And oh my god, it's sorry, aggressive Vivi. like that. She messaged, but I'm doing the Vivi voice. I'm like, oh my god, okay, so Vivi sends me Nin's line. So then we exchange our lines and then we begin chatting again. Yeah, and that's kind of like the next stage, พอ right? เราได้ catch up กันอีกครั้ง Nick you are open mind for me to asking me for a date We're chatting a bit more online and I think, okay, wow, she's chased me down through Vivi to get my line. I must be a big catch. This girl is fishing me. I think we just cut to the chase and think, okay, we're gonna go meet. Let's go on a date, right? So we decide to go to Rabbit Hole, right? It's like a small cocktail bar. พูดกันถึงวันเดทนะคะ I don't feel like I'm going on a date with a guy I feel like I'm going to meet a friend's of friend so my dress is not gonna be like ooh sexy try to like catching him or whatever I'm just wear like a black bodysuit with a long black jean and heel like really casual and you are wearing the dark shirt black shirt Yeah. with the jean with the nice hair แล้วก็นินอะเวลาไปเดทอะนินอะชอบไปเหมือนกับแบบไปก่อนเวลาเพราะฉะนั้นนินก็ไปถึงร้านก่อน Another thing that is make me impress about you is you are really on time Yeah, that's same normal, like me so I'm right there before time and then I saw you are crossing the road when I'm walking into Yeah, I saw the you bar walking in. เพราะฉะนั้นเราสองคนก็คือมีเรื่องที่ตรงกันและเรื่องหนึ่งก็คือเป็นคนตรงต่อเวลาทั้งคู่แล้วพอถึงร้านอะนินก็เลือกโต๊ะที่เลือกที่นั่งที่มันใกล้กับประตูเพื่อที่จะให้นิกอะได้เจอนินง่ายๆปรากฏว่าอีนิกอะพอเห็นนินปุ๊บ he just walk up to the stair past me ไปเลย But actually, like looking back, that was like such a big icebreaker. Me being silly and like not seeing her and walking up the stairs. It was kind of like an icebreaker. It instantly just like relaxed us, I think, right? เราคุยกันจริงจังมาก we really get intense in the conversation but not that straight like talking about random thing and everything is so much like your parents like to listen to BG my parents like to listen to BG as well I think we just give each other like a brief history of our lives, ใช่ basically. แล้วมัน Like, ก็สนุกมากที่แบบว่าได้ฟังเรื่องราวอย่างนี้เขาเป็นคนน่าสนใจเหมือนกันด้วยความที่ก็คือนิกเขาเคยเป็นมารีนมาก่อนแล้วนิกมันทำให้นิกรู้สึกสนใจว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มันไม่ธรรมดาว่ะเคยเป็นถึงขั้นมารีนเคยเดินทางไปแบบหลายประเทศมากๆซึ่งเราก็เป็นคนชอบเดินทางเหมือนกันก็เลยแบบมีเรื่องบทสนทนาคุยต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งoh my god that is a long night we have been to a lot of bar after that like really enjoy that night we play like a game things you know and let's order each other cocktail and it's very fun แก้วต่อไปอ่ะเราจะเลือกค็อกเทลให้กันนะฉันออเดอร์ให้เธอออเดอร์ให้ฉันแล้วทุกแก้วที่นินสั่งให้นิกอ่ะรสชาติ is very terrible every glass I order for him แบบจริงมันเป็นกิมมิกอะไรเล็กๆน้อยๆเช่นมันมีแก้วหนึ่ง there is one glass I order for you and the taste and the smell is like tiger balm We're joking about this for ใช่ like weeks after. พอ after that night nothing happened you don't take me back to the condo No. that's disappointed ไม่หลังจากนั้นพอเราดื่มเราไปกัน 3-4 ร้านเลย like go to 4 bar something There's like 3 bars, yeah. 3 bar แล้วก็แบบ Yeah. เอาจริงๆดื่มกันหนักมากแล้วเสร็จแล้วก็เหมันก็แบบว่าโอเคฉันไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วต่างคนก็ต่างแยกกัน We're kind of just like friends on a night out, right? and then the next day you asking me to go out again ซึ่งอันเนี้ยแปลกใจมากปกติเราเหมือนกับแบบว่าผู้ชายส่วนใหญ่ที่มาเจอเราอ่ะจะชอบนัดเดทกลางคืนแต่นิกอ่ะ is the first guy who asking me to a date in the daytime แล้วนางพาไปไหนรู้ไหมไปปั่นจักรยานที่บางกระเจ้า
อันนั้นคือเดทที่2ของเรานี่ก็พาฉันปั่นจักรยานรอบบางกระเจ้าร้อนมากแต่ส It's นุก such a fun day. แต่สนุกมากอะมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน ทุกคนฉันไม่เคยไปเดทกับผู้ชายแล้วปั่นจักรยานนึกออกไหมร้อนก็ร้อนแล้วก็ก็นั่นแหละก็สนุกเพลินๆดี and then after that I think I have a work trip to Krabi. So in 2 weeks or something I think it's like 3 weeks or something. 3 weeks, Yeah. Said to him like, hey, you want to come to Krabi, and then เฮ้ยมันเร็วไปหรือเปล่าวะ is that too fast to like go to a trip with a guy but I feel like it's not that bad because he with like many staff in this trip so we're not even touched at this moment, right? ยังไม่ได้เคยจับกันเลยแม้แต่ Nothing. จับมือจับไหล่จับแขนจับขา Nothing. เคยยังไม่เคยจับกันเลยเราก็เลยแบบไม่เห็นเป็นไรเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วลองลุยดูสักหน่อยแล้วกันก็เลยตัดสินใจบินไปกระบี่ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะอยู่ดีแบบ conversation เราพูดกันถึงเกาะพีพีขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆนิกก็บอกว่าหลังจากทริปกระบี่เราไปแบบเที่ยวพีพีกันไหมอะไรเงี้ยแล้วนิกก็มองว่าน่าสนใจเหมือนกันอยากไปเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ไปพีพีนานมากแล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจไปพีพีด้วยกันแล้วระหว่างทริปพีพีคือโหดมากเพราะว่าช่วงนั้นอะพายุเข้าแล้วแบบเหมือนจะตายบนเรือเฟอร์รี่แล้วทุกคนคือแบบคลื่นมันอย่างเงี้ยดั้มขึ้นดั้มลงดั้มขึ้นดั้มลงคืนนินอะ But this time is perfect because there's nobody there. บนเกาะคือไม่มีใครเลยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยจริงๆสาบานได้อาจจะมีช่วงกลางวันที่มีนักท่องเที่ยวแวะมาบ้างJust the locals. ใช่แล้วคิดดูว่าตอนนั้นอะมันทุกอย่างมันเงียบมันไม่มีอะไรให้ distract เรื่องราวระหว่างเราได้ใช้เวลาด้วยกันจริงๆนั่งคุยกันไปนอนเล่นที่บีชแล้วก็คุยเล่น just talk and chill that's Listen to it music. แล้วห้องที่พีพีอะเราก็เปิดแยก2ห้องเหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นอะเรื่องมันมีอยู่ว่าพอตกกลางคืนด้วยความที่แบบเกาะมันเงียบมากอะเพื่อนๆแล้วมันวังเวงใช่ป่ะแบบแล้วห้องนอนของนินอะมันติดกับหน้าโขดหินที่อยู่ตรงหน้าหาดแล้วพอพายุเข้าอะอีเสียงคลื่นพายุมันก็ซุ่มเหมือนแบบสึนามิจะเข้าอ่ะแล้วเรากลัวแล้วเรานอนไม่หลับเว้ยนิกก็เลยเทคหานิกว่านิกฉันนอนไม่หลับเลยนอนไม่ได้จริงๆแล้วนิกก็บอกว่าแล้วให้ทำไงอ่ะ let me talking with you until you sleep เพราะว่านางก็ไม่ได้แบบสอแววว่าอยากจะมานอนกับเราหรืออะไรนี้เลยนะ and then we have a conversation a bit on video call or something and then I feel like okay I think I'm gonna sleep I can do itแล้วก็วางสายไปแล้วเสร็จแล้วยังไงมันก็นอนไม่ได้จริงๆจนกระทั่งจริงเหรอใช่ cannot sleep จริงๆI'm afraid อ่ะก็เลยพิมพ์หานิกอีกว่านิก I cannot sleep แล้วเหมือนอีนิกก็คือยังไม่หลับเว้ยนางก็แบบว่า stand by you stand by for me Obviously you're scared. I'm like, yeah, okay, like I get it because your room is like right by the sea. So she's asking me to come and stay in the same room. อีนิกมันก็หอบผ้าห่ม you come with a blanket and the pillow and put blanket on the floor and sleep on the floor and I said no Nick come sleep on the bed แบบคือ No, I'm sleep on the bed like this. On the corner of the bed. คือความรู้สึกในตอนนั้นอะคือไม่ได้คิดว่าอยากจะมีอะไรเข้าใจไหมคือแค่แบบกูกลัวมึงช่วยมานอนเป็นเพื่อนกูหน่อยแต่จะให้เขานอนข้างล่างบนพื้นก็เกรงใจเขามานอนบนเตียงก็ได้แล้วก็นอนห่างๆกันเอาอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะลากนิกขึ้นมานอนบนเตียงได้เพราะนางอะไม่ยอมขึ้นมานอนบนเตียงกับนิกก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็นอนก็คือนอนจริงๆนะคะแล้วก็แยกย้ายหลังจากทริปพีก็คือเป็นทริปที่น่ารักมากๆ It's a lovely trip for me Such a good trip. Such like it's just so perfect, isn't it? Everything is so perfect and หลายๆอย่างมันกลายมาเป็นความทรงจำของเราแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีกับสิ่งนั้นแล้วนี่ก็รู้สึกว่าเรา kind of have the feeling for you a bit but still not expect anything just feel like I feel impressed to like spend time with youหลังจากทริปพีนะคะเพื่อนก็เริ่มสงสัยแล้วว่าตอนนี้เป็นใครอยากเจอหน้าจังอะไรเงี้ยนิกก็พานิกไปนัดเจอเพื่อนทุกคนในกลุ่มเลยแล้วก็
ไปเจอกันที่ร้านไทยเปียวก้าเป็นบาร์แห่งหนึ่งในทองหล่อคนแรกที่มาถึงบาร์เลยก็คืออีเนิร์ด Nurses walk in and I'm stand up to go shake her hand. But I mistake and I stand on her foot. เหยียบเท้าอีเนิร์ดครั้งแรกเลย And straight away nurse is like, oh no. And then for the next like 30 minutes, I'm get like interviewed by เน nurse. ยก็คือมาถึงเจอหน้านิกปุ๊บกอดอกอย่างนี้เลยแล้วก็แบบว่าชื่ออะไรทำงานที่ไหนมาจากไหน How many siblings you got How Everything. where is your family คือถามทุกอย่างประมาณ100คำถามแล้วนิกก็หันมากระซิบนิกบอกว่าฉันเหมือนโดนตำรวจสอบสวนอยู่เลย it's like you are interrogated or something like that by the Hi, it's police like real interrogation. แล้วก็หลังจากนั้นพอเพื่อนมาครบทุกคนเราก็นั่งเป็นวงกลมอย่างนี้แล้วก็มีนิกนั่งอยู่ข้างๆแล้วเพื่อนก็เริ่มยิงคำถามหากันและกันแล้วหลังจากนั้นเราก็เจอกันบ่อยขึ้นทุกคนนัดกินข้าวไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมีอีกหนึ่งทริปเขาหลักใช่ไหม Yeah, so then we got back and then continued kind of like seeing each other, but then you're going Khao Lak like really soon, right? แล้วนินก็ลองพิมพ์เหมือนแกล้งพิมพ์ว่าเธออยากจะแบบมาเขาหลักไหมมาเล่นเซิร์ฟด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเสร็จจากงานแล้วฉันก็จะแบบเช่าโรงแรมอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยชิลๆมาหรือเปล่ามาไหมล่ะอะไรเงี้ยแล้วนิกก็บอกไปดินิกก็คือแบบ say yes ทันทีแล้วก็จองตั๋วแล้วก็บินตามเรามาก็เป็นอีกครั้งที่รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายบินตามฉันมา we go to surfing together we go to chill by the beach together วันนั้นเราไปพายเรือคายักด้วยกันแล้วนินรู้สึกว่า we getting close to each other more พอหลังจากทริปเขาหลักใช่ไหมนิกก็มีทริปไปกระบี่อีกครั้งหนึ่งที่เดิมโรงแรมเดิมเลยเพื่อที่จะพาพนักงานนั้นไปพักที่โรงแรมนั้นแล้วก็นิกก็ถามนิกอีกเช่นเคยเพราะว่าตอนนั้นเราเริ่มแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วถามว่าอยากจะมาไหมอะไรเงี้ยนิงก็บอกว่าโอเค10ก็ไปได้เพราะว่าตอนนั้นก็ว่างอยู่นิงก็บินไปกระบี่แล้วก็ไปเจอกับนิกที่โรงแรม So this trip is when I'm actually asked you to be my girlfriend. ใช่ This is a funny story. about to telling them นี่แหละมันก็มีอยู่คืนนึงที่แบบว่าหลังจากเราเลิกงานเลี้ยงเสร็จแล้วนิกก็ชวนเราไปเดินเล่นแบบ shall we go walk ก็ไปแล้วก็ไปเดินเล่นแล้วเสร็จแล้วมันก็ที่โรงแรมนั้นมันจะมีสะพานเล็กๆอยู่สะพานหนึ่งเป็นสะพานโค้งๆแบบนี้แล้วนินก็เลยเหมือนออกอุบายคือ It's the perfect setting. Like It's the the perfect bridge, setting. the lights, the nice garden, hear the sound of the sea. no one there It's perfect. เงียบมากทุกอย่างโรแมนติกสุดๆนินก็เลยเหมือนแกล้งโยนหินถามทางไว้นิ there is one movie and they said that if you walk across the beach and hold your breath and make a wish that wish will come true we hold each other hand ใช่ไหมแล้วก็จับมือกันแล้วก็เดินข้ามสะพานไปแล้วเสร็จแล้วนิกก็ถาม what is your wish แล้วนิกก็บอกว่า I wish you to be my girlfriend And then just nothing. She's just silent. นินก็เงียบคือในใจคือแบบ Doesn't answer me. Nothing. Nothing. actually in my mind I already screamed No, but you didn't show me anything. She's No. just so quiet. It's so mean. This is the meanest thing ever. Because she's already got her other plan. เพราะว่าแพลน She just doesn't say anything. So I'm like, เพ okay. ราะว่าแพลนในใจตอนนั้นหลังจากทริปนี้ใช่ไหมนิกรู้สึกว่านิกอยากจะขอนิกเป็นแฟนตอนคริสต์มาสเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบวันเวลาดีๆ anniversary and Christmas together is perfect that time is like November I will wait until Christmas and telling you and then after that trip nothing much like okay we have a good time already but Nick maybe still blank and confused like why I'm not say anything back to him I have to come back home first because we booked a different flight but the same day นะ Same day. It's just like a few hours. นิกกลับดึกกว่านินนี่นะถึงก่อนใช่ไหมแล้วนินก็เหมือนโทรคุยกับเพื่อนมึงอีนิกมันขอกูเป็นแฟนแล้วมึงอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบกรี๊ดดีใจ everyone like yay and what you said nothing because I wanna keep it until Christmas I wanna surprise him on Christmas and every friend say like you are so dumb and silly will the guy waiting you until that time tell him back just say yes to him whatever not wait until Christmas you silly นิงก็เลยว่าโอเคก็ได้เปลี่ยนความคิดนิงก็เลยตัดสินใจโทรสั่งดอกไม้ดอกกุหลาบเซตติ้งอย่างดีอยากจะทำเซอร์ไพรส์นิกอยากจัดแบบอยากตอบตกลงแบบสวยๆI wanna like say yes to you in the beautiful environment นิงก็เลยสั่งแบบ
ดอกกุหลาบแล้วก็แบบมาจัดตกแต่งนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแล้วนินก็หยิบเอาหนังสือไดอารี่ที่นินทำที่นินบันทึกความทรงจำไว้นินเขียนไว้หน้าสุดท้ายนะคะ You wishing me to be your girlfriend แล้วก็เขียนว่า I wish you to be my boyfriend too เขียนไว้หน้าสุดท้ายแล้วพอนิกเข้ามาในห้องเราก็เห็นเป็นดอกกุหลาบนั่นนี่นู่นก็ตื่นเต้นแต่นิกก็ยังไม่บอกนะว่าแบบว่าฉัน say yes ที่จะเป็น girlfriend ของเธอก็ให้นิกนั่งค่อยๆเปิดดูหนังสือIt's a bit of a I wasn't expecting it at all after like obviously I'd asked her to be my girlfriend in Krabi and didn't get a response so I'm like okay maybe she's not ready yet or whatever but yeah to get back and then นั่นแหละ for you to do that I'm like oh this girl's pretty sweet I like that เป็นวันที่เราตกลงเป็นแฟนกันแบบสมบูรณ์แบบเลยกัน and that's how we start yeah and that's it yeah. that's it These are the moments I cherish. You're kissing me goodnight. Everything else seems to vanish when I'm lying by your side. I never knew that this could feel so good, so good, so good, so good. I still love the things you say. What are you doing? Why are you doing this? Oh, not that. What are you on my birthday? It's not my birthday Whose? Are you fucking alright? Why are you so sweet? This is why you take so long, right? น่ารักอะไร Why are you so sweet? Why do you like this? Are you crying? So good, so good. I still love the things just like I should, yeah, yeah, yeah. This feels so good, feels so good. You got me in the mood for love. I don't know your horoscope, but I know that you get me close. This feels so good, so good, so good. With you it all makes sense. What would I do if you were gone? 'Cause you always finish my sentence. I know you more than anyone. So romantic. And what he done to me just like burn my toe Sorry. and almost burn my book. I'm sorry. พยายามจะเกาะติดเขาอันนั้นอาจจะทำให้ผู้ชายรู้สึกอึดอัดอยากรู้เรื่องเซ็กว่าได้พูดคุยกันยังไงว่าต้องการแบบไหนเปิด Sorry, Mom. แม่ขอโทษนะ แล้วนางก็จะเด้ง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 ก้นใส่ทินอันแชร์ค่าที่อยู่อาหารอะไรกันยังไงบ้างคะแบบ คุณนินคะ ถ้าเกิดอีกฝั่งเขามีอารมณ์แต่เราไม่มีแล้วเขาหงุดหงิดเราควรทำยังไงคะ I'm sorry. Just tell me next time. Did your follower ask you this or you asking me this? จะบอกว่าอาซิมิดิสไทยชัดขนาดนี้อยู่ไทยกี่ปี เรียนไทยยังไงคะทำยังไงให้ไม่รู้สึกหึงคะคุณนิน นินอะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นคนนี้ที่สุดของชีวิต ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเจอความรักที่มันแบบสมบูรณ์แบบ 100% ก็มีบ้างปัญหาที่แก้ไขร่วมกัน